สวัสดีค่ะพี่เลิฟสวัสดีค่ะเฮมขอโทษด้วยนะที่เรามาช้าเรามีปัญหาที่พิมพ์ก็รู้ว่าปัญหาอะไรตอนแรกเรากะว่าเราจะไม่มาแล้วแต่เพื่อพิมพ์ยังไงเราก็ต้องมาขอบใจมากนะเริงแค่เริงมาได้พิมพ์ก็ดีใจแล้วนี่เราใส่ชุดไทยตามธีมเลยนะไม่ได้ใส่นานมากไม่รู้ว่าใส่แล้วยังสวยเหมือนเดิมหรือเปล่าสวยสิสวยกว่าเจ้าสาวเรามั้งเนี่ยพิมพ์ก็สวยมากยินดีด้วยนะพิมพ์ขอบใจดีใจด้วยนะคะพี่เลิศเดี๋ยวผมขอตัวก่อนแล้วกันนะเห็นชุดไหมคะนั่นน่ะเห็นสิยะจัดเต็มมาซะขนาดนั้นนึกว่างานตัวเองไงใช่ค่ะแบบนี้เขาแต่งกะมาขโมยซีนชัดๆเขาเรียกแซ่บไม่รู้กาละเทศะค่ะพี่เล่คะโอ้โหแต่งมาซะขนาดนี้ขึ้นต่างหลังน้ำพร้อมจะบ่าวเลยดีไหมสวัสดีค่ะพี่เปรมสวัสดีค่ะพี่มีสวัสดีค่ะพอดีเริงเขาเพิ่งมานะคะงั้นเดี๋ยวเราถ่ายรูปรวมด้วยกันเลยไหมคะนะคะไม่ทันแล้วพิมได้เริ่มรดน้ำแล้วไปข้างนอกกันเดี๋ยวก่อนทำไมล่ะคะถ่ายแค่รูปเดียวไม่เสียเวลาสักหน่อยทำเป็นเล่นตัวหรือว่างอนที่เริงมาช้าคะคุณจะมาช้าหรือมาเร็วผมไม่สนหรือจะไม่มาเลยผมก็ไม่ได้แคร์พิชชี่สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างค่ะบอกเลยว่ามันต้องมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแน่ๆเหตุการณ์เมื่อกี้มันแน่นมากค่ะใช่ครับแต่งก็แน่นมากสบายขาวมุกผ้าสิ้นม่วงเหลือบเทาปักดิ้นเงินดิ้นทองระยิบระยับวักวาวต่างหูเพชรไม่รู้กี่กระดับที่ใส่พอจะพอพี่ว่าตอนนี้เรารีบออกไปพิธีรดน้ำสังกันก่อนดีกว่าเรื่องอื่นยังไม่ต้องไปสนใจได้ครับเดี๋ยวไว้รอเลิกงานก่อนแล้วค่อยเมาเดี๋ยวขอโทษนะจ๊ะพิธีรดน้ำสังเนี่ยเขามีเอาไว้ให้สำหรับคนที่อายุมากกว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวมารดน้ำอวยพรให้เธออายุน้อยกว่าคุณเริ่มฉันคงให้เธอรดไม่ได้หรอกมันผิดธรรมเนียมถ้าอย่างนั้นเริงรดพิมพ์คนเดียวก็ได้ค่ะพิมพ์อายุน้อยกว่าเริงถึงจะแค่ไม่กี่เดือนแต่ก็น้อยกว่าถือว่าไม่ผิดธรรมเนียมค่ะไม่ได้พิธีรดน้ำสังเขามีเอาไว้ให้รดแก่คู่บ่าวสาวจะมารดให้เจ้าสาวคนเดียวแล้วไม่รดให้เจ้าบ่าวเนี่ยเคยมีที่ไหนหรอฉันขอโทษด้วยนะแอ๊ดคะเชิญคนต่อไปเลยค่ะเธอมานี่เฮ้ยเฮ้ยพี่เริง